ช่างมาแล้วครับนี่ฮะนี่ครับดูช่างมาแล้วนะครับวันนี้ตะเกียงซ่อมเยอะมากนะครับแล้วก็ตะสมี2 ดวงนะครับเนี่ยลูกค้าโทรมาสั่งหรือเฮียนะครับ2 เฮียโทรมาสั่งตะเกียงพร้อมใช้นี่นะครับอย่างผีเสื้อกระเช้าใหญ่เขาอยากได้ผีเสื้อกระเช้าใหญ่นี่ครับ2,400นะครับพร้อมล้างระบบให้ด้วยนะครับนิโคแมนนะครับ3,400พร้อมล้างทำจุดติดให้ด้วยนะครับอันนี้ของนี่ลูกค้าครับให้ช่วยทำให้เนี่ยฮะโอเคครับผมเดี๋ยวจะดำเนินการให้นะครับนี่ครับช่างมีคนเดียวไม่รู้ไหวป่ะนะช่วงนี้งานบานเลยดูดิคนเดียวไหวป่ะวันนี้ไหวนะวันละ4 ดวงเนี่ยนี่ครับเริ่มรื้อครับตรงนี้จัดไป